เหมือนนะเราคนหนูอ่ะฮะแล้วต้องมาแต่ว่าต้องมาถามเจ๊ก่อนนะเดินดีนะระวังลื่นนะลูก ถามเจ๊ก่อนเอามาในป้อมน้ำมันยังเย็นๆเลย อย่าเปียกนะไม่มีรองเท้าไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะลูกมันมาจากไอ้อย่างเงี้ยมันมาจากเขาลื่นนะลูกเมื่อเล็กพอจะลื่นลูกจะลื่นดีๆอย่าสกปรกนะไปไหนอะเต่าอะไหนเต่าโกหกกันหรือเปล่า